ไม่กดให้ฉัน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 อะไรติ๊กต๊อกเดี๋ยวจะขึ้นให้ตรงนี้นะคะก็วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวสกูชชีกันค่ะนี่ค่ะอันแรกนะคะก็จะเป็นบันนะคะนี่ค่ะนิ่มนะคะไม่ค่อยสโลว์นะคะแพ็กเกจก็อาจจะยับนิดนึงนะคะถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะต่อไปค่ะบันหน้าชมพูนะคะเป็นอันนี้เป็นคาปิปราซานนะคะไม่ใช่ของแท้ค่ะแต่เราอยากเรียกว่าคาปิปราซานอันนี้คือบันอะไรอ่ะใครรู้คอมเมนต์มาบอกใต้คลิปด้วยนะคะนี่ค่ะแพ็กเกจอาจจะยับนะคะแกรู้ไหมฉันเปลี่ยนตัวลายเพย์ฉันชื่อคิมมี่เดเล็กคิมมี่ฉันขอเป็นเพื่อนแกอยู่นะอย่าลืมไปดูก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับไม่ใช่ค่ะต้องกดให้หนูนะคะอย่าลืมกดปุ่มแดงๆแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะบ๊ายบาย